สวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายการใช้งานในโหมดดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะเป็นการต่อสายวัดเข้ากับเครื่องนะครับผมโดยจะต่อสายสีดำนะครับสายวัดสีดำเข้ากับช่องคอมตรงนี้นะครับแล้วก็ในขั้นตอนแรกนี้เราจะต่อสายวัดสีแดงกับช่องขวามือสุดนะครับจะเป็นการวัดแรงดันและก็ค่าความต้านทานการวัดค่าไดโอดนะครับหรือตัวเก็บประจุขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสาธิตให้ดูเราจะมาเปิดเครื่องก่อนโดยการกดปุ่ม power ครับในตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าเครื่องจะอยู่ในหน้าโหมดของมัลติมิเตอร์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราไปดูที่ soft key F1 นะครับผม F1 นี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดการวัดของแรงดันไฟฟ้านะครับก็คือจะเปลี่ยนได้2โหมดก็คือจะเป็นการวัดแรงดัน DC นะครับหรือกระแสตรงแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นการวัดแรงดัน AC หรือว่ากระแสสลับก็สามารถกดเปลี่ยนได้จาก F1 นะครับในส่วนต่อไปก็เราจะมาดูปุ่มฟังก์ชัน F2 กันนะครับผมปุ่ม F2 นี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการวัดจากแรงดันเป็นกระแสนะครับผมการวัดกระแสก็จะมีอยู่2แบบเหมือนกันก็คือการวัดกระแสสลับและกระแสตรงหรือกระแส AC และกระแส DC นะครับเดี๋ยวจะลองกดปุ่ม F2 1 ทีนะครับพอกดแล้วหน้าจอจะแสดงเตือนนะครับว่าให้เราเปลี่ยนการเชื่อมต่อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อกับสายสีแดงกับช่องแรงดันอยู่ให้เราทำการเปลี่ยนจากสายสีแดงช่องแรงดันนะครับมาเป็น2ช่องที่เหลือนะครับผมก็จะเป็น2ช่องด้านซ้ายจะมีแอมป์กับมิลลิแอมป์จะเป็นย่านการใช้งานนะครับผมก็เราก็จะเลือกตามย่านของเราที่ต้องการจะใช้ให้มันเหมาะสมนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบที่ช่องมิลลิแอมป์นะครับพอเราเสียบเสร็จแล้วให้กดที่ F2 1 ทีนะเพื่อกำการยืนยันทีนี้ดูที่เคอร์เซอร์นะครับจะเลื่อนมาอยู่ที่ F2 แล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมและทีนี้ถ้าต้องการจะวัดกระแส AC นะครับให้กด F2 1 ทีฮะเป็นการเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมการเชื่อมต่อสายนะครับผมในการวัดจะต้องเชื่อมต่อให้ถูกต้องนะครับผมถ้าต้องการวัดแรงดันก็ให้เชื่อมต่อช่องขวาสุดตรงนี้ส่วนถ้าต้องการจะเชื่อมต่อและสำหรับการวัดกระแสให้เชื่อมต่อ2ช่องนี้นะครับผมถ้าหากเชื่อมต่อผิดแล้วก็นำไปวัดนะครับจะส่งผลเสียแล้วก็ทำให้เครื่องอาจจะพังได้นะครับผมในการใช้งานในโหมดฟังก์ชันของ F2 นะครับตัวนี้จะเป็นแค่คำแนะนำในการใช้เฉยๆนะครับผมจะไม่อนุญาตให้ผู้ทดลองได้ใช้งานในโหมดการวัดกระแสนี้นะครับเนื่องจากจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ใช้งานและตัวอุปกรณ์เองนะครับผมและการทดลองหลังจากนี้ก็จะไม่มีการวัดกระแสด้วยเช่นกันครับส่วนต่อมาก็จะให้มาดูปุ่ม Soft Key ปุ่ม F3 นะครับผมปุ่ม F3 คือการเลือกเลนส์ของการวัดซึ่งจะมีได้ทั้งจากหน้าจอเลยนะครับจะเป็นแอมป์กับมิลลิแอมป์ที่เครื่องสามารถอ่านได้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนย่านของแรงดันให้เราไปกดที่ปุ่มแรงดัน1 ทีนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนย่านของตัวแรงดันได้นะครับโดยการกดปุ่ม F3 ในส่วนต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Soft Key ปุ่ม F4 นะครับผมในปุ่ม F4 นี้คือการวัดฟังก์ชันในการวัดแบบอื่นๆนะครับผมได้แก่การวัดค่าความต้านทานนะครับค่าความต่อเนื่องตัวไดโอดแล้วก็การวัดค่าตัวเก็บประจุนะครับในการวัดโหมดของ F4 นะครับผมจะต้องการทำการเปลี่ยนการเชื่อมต่อนะครับให้จากช่องนี้นะครับผมมาเป็นช่องขวาสุดอันนี้จะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับมาไว้ที่ช่องนี้ทีนี้ก็เครื่องนี้ก็จะสามารถวัดในโหมด F4 ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะครับผมกด1 ทีตอนนี้จะเห็นว่าเคอร์เซอร์จะเลื่อนอยู่ที่ตัวสัญลักษณ์รูปโอห์มนะฮะจะเป็นการวัดค่าความต้านทานกดอีก1 ทีนะฮะจะเป็นการวัดค่าความต่อเนื่องส่วนตรงนี้จะเป็นการวัดค่าของไดโอดนะครับผมสุดท้ายก็จะเป็นการวัดค่าของตัวเก็บประจุนะครับในส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นการสาธิตการวัดในโหมดมัลติมิเตอร์นะครับผมอุปกรณ์ของเราก็จะมีดังนี้นะครับตัวนี้จะเป็น power supply นะครับจะจ่ายแรงดันที่12 โวลต์และตัวนี่ครับตัวบอร์ดที่เห็นกันนี้เขาเรียกว่าโปรโตบอร์ดนะครับผมจะเป็นเหมือนเป็นช่องเสียบให้เราสามารถต่อวงจรได้ลงในบอร์ดเลยแล้วช่องการเชื่อมต่อก็คือจะมีถ้าสังเกตเห็นจะมี A B C D E ในช่องนี้นะครับช่องแรกนี้ถ้าอยู่ในแนวเดียวกันในแนวเนี้ยจะเป็นการเชื่อมต่อในช่องเดียวกันนะครับผมส่วนอีกช่องนึงจะเป็นช่องบวกกับลบตรงนี้นะฮะช่องนี้ก็แนวการเชื่อมต่อก็จะเป็นแนวนี้นะครับ
สามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยส่วนข้างๆนี่นะครับผมจะเป็นฟิลนะฮะอุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวความต้านทานนะครับผมจะเป็นรูปอย่างนี้ข้างๆกันก็จะเป็นตัวไดโอดนะครับไดโอดเปล่งแสงส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเก็บประจุนะครับผมสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวเก็บประจุอีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวเก็บประจุแบบเซรามิกนะครับต่อไปเดี๋ยวจะมาสาธิตการวัดให้ดูนะครับผมจะเริ่มจากการวัดแรงดันของ power supply ก่อนเลยให้เราทำการกดที่ปุ่ม F1 นะครับเพื่อย้ายไปที่โหมดแรงดันนะฮะ power supply ตัวนี้จ่ายเป็นไฟ DC นะครับผมให้เราเลือก F1 ได้เลยการวัดเราจะต้องวัดขั้วบวกไปขั้วลบนะครับผมสีแดงคือขั้วบวกนะครับผมจะสังเกตว่าสายไฟขั้วบวกจะต่อตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการวัดเทียบกับขั้วลบตรงนี้นะครับจากหน้าจอก็สังเกตได้ว่า power supply ตัวนี้จะจ่ายออกมาทั้งหมด12โวลต์นะครับผมต่อมาจะเป็นการวัดในฟังก์ชันอื่นๆนะครับให้เรากดไปที่ปุ่ม F4 นะครับผมอันแรกจะเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับเดี๋ยวจะสาธิตการวัดให้ดูนะครับผมการวัดค่าความต้านทานนี้เราสามารถวัดกับขาไหนก็ได้นะครับไม่ต้องสนว่าต้องเรียนลำดับก่อนจากจอก็อยู่ที่ประมาณ10 กิโลโอห์มนะครับค่าความต้านทานต่อมาจะเป็นโหมดการวัดค่าความต่อเนื่องนะครับผมเราจะสามารถดูได้ว่ามีกระแสไหลในวงจรไหมจากการทำงานในโหมดนี้ครับให้เราใช้การทำงานในโหมดนี้กับฟิลนะครับผมฟิลที่เรามีไว้เราจะเตรียมฟิลที่มีเป็นฟิลขาด1ตัวแล้วก็ฟิลที่ยังใช้ได้อีก1ตัวนะครับผมถ้ามันมีความต่อเนื่องนะครับตัวมัลติมิเตอร์จะส่งเสียงเตือนเป็นเสียงตี๊ดนะครับให้เราสังเกตได้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับการวัดแบบนี้ถ้ามันไม่มีเสียงอะไรเลยแสดงว่าฟิลตัวนี้เป็นฟิลขาดนะครับผมใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองมาทำการวัดอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ถ้ามันมีเสียงเตือนแบบนี้แสดงว่าฟิลตัวนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับต่อไปจะเป็นโหมดการวัดของตัวไดโอดนะครับผมเดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับนี่นะครับเมื่อทำการวัดไดโอดแล้วถ้าไดโอดเปล่งแสงแสดงว่าทิศที่ผมเอาสายสีแดงนะครับไปจิ้มก็คือทิศไฟขาเข้าของไดโอดนะครับผมไดโอดจะทำหน้าที่ให้กระแสนะครับไหลได้ทางเดียวถ้าผมเอาไฟไหลอีกทางหนึ่งครับผมโดยการเปลี่ยนข้างนะครับในการวัดกระแสก็จะไม่ไหลไฟก็จะไม่ติดนะครับผมก็คือถ้าจะวัดไดโอดก็ต้องวัดให้ถูกด้านนะครับในโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดการวัดค่าตัวเก็บประจุนะครับเดี๋ยวจะลองจากตัวนี้เลยครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับก็ค่าตัวเก็บประจุของตัวนี้ก็จะประมาณ460ไมโครฟาราดนะครับผมเรามาดูอีกตัวนะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ220พิโคฟาราดนะครับผมก็จะขอจบการสาธิตการทำงานในโหมดมัลติมิเตอร์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ